กล่องใบหนึ่งมีถ่านไฟฉาย500ก้อนเรื่องนี้เป็นเรื่องเขาน่าจะเป็นนะไฟฉายดี420ก้อนไฟฉายเสีย80ก้อนถ้านาวินเอาไฟฉายเสียออกจากกล่องจำนวนนั้นแล้วพบว่าเมื่อสุ่มถ่านไฟฉาย1ก้อนจากถ่านไฟฉายที่เหลือในกล่องความน่าจะเป็นที่จะได้ถ่านไฟฉายดีเท่ากับ7/8นาวินเอาถ่านไฟฉายเสียออกไปกี่ก้อนก็คือเรารู้ว่าถ่านดีอ่ะ420ก้อนแต่ว่าเสียเก่าอ่ะเสียก่อนเอาออกมี80ก้อนพอดีนาวินเนี่ยเอาถ่านไฟฉายกับอันเนี้ยออกไปแต่นางไม่บอกว่าเอาออกไปกี่ก้อนแต่เรารู้ว่าเนี่ยโอกาสที่หลังเอาออกอ่ะหลังเอาถ่านเสียออกอ่ะมันเท่ากับ7/8เพราะฉะนั้นนะเรารู้ละถ่านดีแม่ง420ก้อนแต่เราไม่รู้ว่าถ่านเสียเนี่ยมีกี่ก้อนแต่เรารู้ว่าเหลืออยู่กี่ก้อนแต่เรารู้แน่นอนว่าเสียน่ะมันต้องบวกกับถ่านดีถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราก็หาถ้าถ่านเสียจากอันเนี้ยแก้สมการ760แก้สมการได้72บวก7คูณ420คูณ8 420หาร7หมดจะได้760 8คูณ60ได้480เสียจะเหลืออยู่60ก้อนเขาถามว่าเราเอาออกไปกี่ก้อนจากเดิมเนี่ยมีเสียอยู่80ก้อนเหลืออยู่60ก้อนเพราะฉะนั้นเอาออกเนี่ยก็จะต้องเอา80ลบ60ก็คือเอาออกไป20ก้อนขอบคุณทุกคนจบแล้ว40ข้อ